ดีค่ะ เจอกันวันอังคารที่แสนจะชุ่มฉ่ำเพราะว่าฝนตกตั้งแต่เมื่อวานยันเมื่อคืนยันเช้าเลยค่ะเพิ่งหยุดไปตอนนี้ก็มีแดดออกมานิดๆแต่ก็ไม่น่าไว้ใจนะจ๊ะเพราะว่าเมฆรอบตัวเลยที่อื่นฝนตกกันไหมคะใครอยู่ใกล้ก็มาอุดหนุนกาแฟที่ป้อมหน่อยเด้อดูน้ำแข็งเต็มถังเลยน้ำแข็งเต็มถังเลยจ้าลงน้ำแข็งไม่เกรงใจฝนฟ้าอากาศได้พอดีไม่ต้องถอดแดงคิ้วไม่ฝนตกลาเลยอยากจะลายเลยตกหน้านอนมากเลยมาไม่ได้ค่ะน้ำท่วมบอกเขาไม่เชื่อเขาไม่เชื่อของพี่เหมือนเดิมไหมคะโอเคจ้าแยกนะว่าไงคะน้ำนี่นมสดหมด
วันนี้ได้มาขวดเดียวเซเว่นไม่มีของเลยโอเคจ้า เท่าไหร่คะ25ป่ะ ใช่จ้าวันทิ้งกันเลยร่วงร่วงใช่วันนี้ก็โหลดแต่วันหยุดแล้ว มันตกเยอะมาก เกือบทั้งวันนะเมื่อวาน วันนี้ก็น่าจะตกอีกทั้งวัน วันนี้ก็น่าจะตกอีกทั้งวัน ลูกค้าใจร้ายอย่าใจร้ายนะ จะแอบใส่กาแฟนี่เยอะๆนะ ขอบคุณค่ะ มาอะไรบ่อยนะคืนนี้นะคืนนะคำสอง เรียกเอาได้ หวังงูล่ะ เอาชาเย็นแก้วใหญ่หวาน ห้องหลวงล่ะ เอาหนังสือมาดิ ได้ ขอบ
จะเลอะงานเล่นเนาะดูกัน แจ้งนะ ไปอยู่ของตัวเอง2 แก้ว70 บาท ขอบคุณค่ะน้ำผึ้งมะนาวโบราณแก้วเล็กแก้วเล็ก ไม่ใส่ขวดขอบคุณค่ะ25 จ้าเอาโบนัสก็ซื้อไปโลดขอบคุณค่ะ เอาแก้วไหมคะ ไม่เอาค่ะไม่เอาก็ไม่ให้ค่ะ เร็วๆแก้วไม่เอาเร็วๆเร็วไม่ได้หาไม่ใช่รถสกัดนะมีแค่จับมืออ่าเสร็จแล้วขอบคุณค่ะ ได้ยังได้แล้ว30 บาท น้ำผึ้งมะนาวโซดากาแฟ ใส่กาแฟไหม ใช่30 บาท จ้ะ อันนี้มีแต่เล็ก กดเท่าไหร่ 15จ้าใส่ถุงไหมคะ ออกเอา นะคะไปไม่ถึง ไปไม่ถึง น้ำผึ้งมะนาวโซดาใส่กาแฟขออนุญาตวางตรงนี้นะคะ หมดเหรียญกับกระเป๋าแขน จ้าขอบคุณค่ะ อ้าว ทำไมต้องตกใจกันขนาดนี้ด้วยอะทำไมต้องตกใจขนาดนี้ว้าวเรียกว่าเพื่อนออกจะสวยเพื่อนออกจะสวยทำไมต้องตกใจกันค่ะ กลัวเแม่อาเร็วนี่ฟังดิเอา เอาเนสกาแฟไว้เมาหวานน้อย ผสมกันเหรอคะ จ้ะ หักใจได้ไม่ได้ ไม่ได้กิน เอาไว้เมาชาเขียวค่ะ เนี่ยแก๊งเนี้ยพี่เขาจะบอกว่าไม่ต้องมาแล้วมีแต่เมนูผสมอยู่นั่นแหละ ขอเตงเอาหวานน้อย หวานน้อยค่ะ น้อยบอกมาเลยน้อยขนาดนั้นเลยเหรอ น้อยหน่อย ตาล 1 ใน 3 เหลือบไม่ทัน 2 แก้ว 50ป่ะคะ จ้าหวานน้อยเหมือนกันนะบอกมาหวานน้อยอย่างนี้เอาน้อยเหรอคะหรือว่ายังไงน้อยสิน้อย เท่าไหร่ พี่เขามีระดับแล้วนะ75% ขึ้นอยู่ความสูงของเสียง ขึ้นอยู่กับความสวยของผู้ค้าเอ๊ะ ขอหวาน 200%นะเพราะสวยมาก สวยมากหวาน200เลยตลกคำอ้าว
หล่อเพราะว่าดูรถติดง่ายมากวันอย่างเงี้ยแหละเขาวันจันทร์มันจะติดสูตรไม่หรอกไม่หนึ่งแล้วคือความที่คนมันเป็นอะไร อะไรคะเย็นๆค่ะเนสกาแฟเย็นโอละนะโอเคชาไทยหวานน้อยค่ะ ชาไทย ชาไทยหวานน้อยค่ะ ชานมหวานน้อยแก้วเล็กเหรอคะ แก้วเล็กค่ะแล้วก็อันนั้น จะเอาวางได้เลยเดี๋ยวใส่ถุงให้ค่ะ ไม่ก็แข่งขับรถมาสองคนแล้วนะแล้วแฟนก็จะนั่งรถไฟฟ้าไปทำงานใช่เท่าไหร่คะ 35เนาะ แล้วหนูขับรถมาไหมไม่ค่ะหนูนั่งรถไฟฟ้า ขอบคุณค่ะของพี่อะไรจ๊ะ ชาดำเย็นแก้วใหญ่ค่ะ หวานปกติหรือเพิ่ม ปกติค่ะอ๋อตกทุกเช้าเลยอ่ะเมื่อวานตกหนักมากตอนเช้าคิดว่ามาถึงแม้จะข้ามมาได้หรือเปล่าแต่พอมาเอาอย่างนี้เออเออ ขอบคุณค่ะอย่าลืมหลอดนะจ๊ะ ได้ค่ะแล้วก็น้ำแข็งแก้วใหญ่แก้ว โอเคจ้ะ ไม่ว่าลืม